นี่โชงเท้าด้วยเหรอเป็นหมาด้วยนะนี่ดูดิมีอะไรบ้างรองเท้าใครอ่ะช่างจูนปะคะอ้าวหนูก็มีหนูก็มีค่ะหนมเนี่ยไหนดีเดี๋ยวนี้มีหลายแบบอยู่กับพ่อเจี๊ยบก่อนนะเดี๋ยวพ่อเจ๊ก่อนนะคะแม่ไปทอดปลาทูไว้กินข้าวอร่อยนะคะใครเอ่ยแท่งจูนมะคะโชว์รองเท้าหน่อยนั่นรองเท้าสวยนี่รองเท้าสวยรองเท้าสวยด้วยนะเนี่ยนี่รองเท้าสวยอร่อยค่ะอร่อยปะคะน้องจูนอร่อยปะคะอร่อยปะเล่นของเล่นด้วยเล่นนะเล่นหมาปะเนี่ยน้องหมาของน้องจูนเองนะเปิดมันสินั่นทานใหม่แรงนี่แหละจับมาตรงนี้อุ้ยจับมันขึ้นมาค่ะวางไว้ให้มันเดินค่ะนั่นอร่อยลิบตกนี่หมาตกเดี๋ยวนะตรงนี้นะตรงนี้ทาแป้งสวยเลยเนี่ยทาแป้งขาวนะคะเด็กครับเยอะนะหนูมันก็มีนะอุ้ยน้ำหมาตกเห็นหมาตกนะเห็นน้ำหมาตกอุ้ยยังไงวะจับมันไว้ทำตรงนี้ปิดก่อนขนมมีเยอะนี่น้ำก็มีเสื้อใช่ปะคะไม่ค่อยดังนั้นดังกว่านี่ดังกว่าได้
โอ้อะไรอะไก่แล้วกับน่ะหนมทำนี้จะตกค่ะนี่ก็อร่อยนะคะนั่นอร่อยนี่ก็อร่อยอร่อยปะคะจับ2 มือเลยได้ดีนั่นจิ๊กเดี๋ยวเปื้อนมือจับอย่างนี้แหละค่ะอุ้ยนั่นน้องหมาอร่อยปะคะเด็กกินน้ำโอ้ยนะถุงนี่กินนี่อันไหนอร่อยกว่ากันชอบไหนคะอันนี้ก็อร่อยนะอร่อยเลยอร่อยไม่เอาค่ะเล่นกิ้งจับนี้นี่นั่นแหละอึดครับอีกจะหมดแล้วก็มาตากไปก่อนนะเดี๋ยวมันจะไม่กรอบแบบนี้ไปก่อนเดี๋ยวไม่กรอบอะไรคะอะไรคะรองเท้าโอ้ย10 ล้อปึ๊บเขากลับพ่อค่ะเยอะ